ปฏิบัติธรรมที่พามาฝึกกรรมฐานในป่าช้าทั้งหมด17ท่านนะครับมีมาเลเซียมีคนไทยตอนนี้กำลังทยอยรับกันและมีโอกาสได้ไปส่งนะครับแล้วก็เลยต้องมาจัดรายการในบรรยากาศที่นี่นะครับวันนี้ก็ตั้งใจจะมาเล่านะครับในห้องของวิปัสสนา USA แล้วก็ทางในทาง TikTok ด้วยนะครับก็เล่าเป็นประสบการณ์คร่าวๆสั้นๆเนาะเพราะน่าจะมีเวลาอีกเดี๋ยวต้องเดินทางกลับอีกนะครับหลักๆคืออย่างนี้ฮะตอนแรกที่เราได้ศึกษาเรื่องราวของในทางพุทธศาสนาเนาะถ้าเราฟังแบบชาวบ้านเลยเนี่ยถามโยมเจนนี่พอพูดถึงอภิญญาอย่างนี้โยมเจนนี่นึกถึงอะไรเรานึกถึงอะไรเมื่อพูดถึงคำว่าอภิญญาแต่คนสายใต้เนี่ยแน่นอนเลยครับถ้าพูดถึงอภิญญาต้องนึกถึงวัดหนึ่งเช่นสายเขาอ้อเรื่องฤทธิ์เรื่องฟันแทงไม่เข้าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับเรื่องปาฏิหาริย์นะฟันแทงไม่เข้าเหาะเหินเดินอากาศนู่นนี่นั่นสารพัดเลยนะครับแต่ในบทสวดหนึ่งเนี่ยอภิญญายสูตรแล้วก็มีบทสวดที่แปลโดยความหมายให้เราเข้าใจถ้าเราสวดในบทนี้ก็จะบอกว่าอภิญญาแปลว่าความรู้ยิ่งนะครับแต่การแสดงธรรมของพระเจ้าเนี่ยที่ไม่ประกอบไปด้วยความรู้ยิ่งนั้นไม่มีแต่ความรู้ยิ่งของพระเจ้าเนี่ยมันไปจบตรงที่ว่ารู้ยิ่งในอริยสัจสี่รู้ยิ่งในอริยสัจสี่นะครับไม่ต้องเปลี่ยนแล้วไม่เป็นไรรู้ยิ่งในอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนี่แหละนั่นแหละเรียกว่าความรู้ยิ่งและการแสดงธรรมของพระเจ้าจะไม่รู้ยิ่งไม่เห็นจริงเป็นไม่มีอันนี้คือในมีนิ่งก่อนนะในความหมายที่อาตมาพอจะรวบรวมข้อมูลได้ว่าความรู้สึกของอาตมาก่อนที่จะไปเรียนอภิญญาจิตหรือไปเรียนกสิณเนี่ยในหลักสูตรที่ครูบาอาจารย์วางเอาไว้คือก่อนที่จะไปเรียนถึงกสิณเนี่ยในรูปแบบของสายทางวัดป่ารัตภูมิอาตมาก็ได้ไปศึกษาตามหลักของปริญญาโทปริญญาเอกนะอาจจะผิดก็ได้หรือถูกก็ได้เนาะแต่ถามว่ามันเคลียร์อะไรในใจเราได้มากเลยแหละเพราะเราไปศึกษาเพราะคำถามบางคำถามเนี่ยเราเจอภาษาชนบทเพราะว่าครูบาอาจารย์เนี่ยท่านปฏิบัติท่านก็ไม่ได้เรียนในฝั่งบัญญัติที่เป็นปริยัติตามหลักการมากนะครับท่านไปเรียนวิธีการปฏิบัติแล้ววิธีการปฏิบัติก็เป็นลักษณะแบบเดินทำครูบาอาจารย์ว่าไงก็ทำตามนั้นไปเรียนกับหลวงพ่อใหญ่วัดพิษโสภารามหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อบุญเรืองสารโทนะครับซึ่งท่านก็มีความรู้ความเข้าใจทั้งภาคปริยัติและปฏิบัติแต่ทีนี้พอมาเรียนครูบาอาจารย์ที่ท่านเน้นตรงปฏิบัติแล้วเนี่ยวิธีการต่างจากครูบาอาจารย์เหมือนก๋วยเตี๋ยวที่กินมาแล้วเปลี่ยนสูตรแต่อิ่มนั่นแหละแต่อาจจะเปลี่ยนสูตรพอปฏิบัติมาถึงจุดที่เรามีความสงสัยแล้วไม่คลายครับศรัทธาครับแต่มีความสงสัยเหมือนกับคนที่เหมือนมีปัญญาแล้วทำไมถึงตอบไม่ได้ล่ะว่านี้มันคืออะไรก็เลยไปเรียนโทเรียนเอกก็เรียกว่าเดินอยู่ในการปฏิบัติแต่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนเปลี่ยนจากกินก๋วยเตี๋ยวเป็นพิซซ่าอย่างนี้เป็นต้นก็ได้เข้าใจในบัญญัติที่จะเอามาใช้อธิบายตัวเองก่อนพออธิบายตัวเองได้เริ่มเข้าใจมากขึ้นไม่ว่าเรื่องของสมถะภาวนาทั้ง40กองในการยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนาอย่างนี้เป็นต้นเสร็จแล้วก็เลยถึงจุดที่พอเรียนจบก็กลับมาอยู่ที่วัดพระอาจารย์ท่านก็บอกว่าไปเรียนต่อคำว่าไปเรียนต่อก็คือไปศึกษาไปปฏิบัติต่อในขั้นต่อไปที่ยังไม่ได้ปฏิบัติก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าตามลำดับเหมือนพาคนมานั่งกรรมฐานเนี่ยนะครับในป่าช้าเนี่ยขั้นตอนเนี่ยคือวิธีการในเป้าหมายก่อนขั้นที่หนึ่งเนี่ยในภาคกลางวันเราจะฝึกกายอนุปัสสนาวิธานุปัสสนาในภาคกลางวันตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเนี่ย3 บัลลังก์ส่วนกลางคืนเนี่ยจะบิ้วสุดๆเลยเพื่อให้เกิดความกลัวขึ้นเพื่อให้เอาศักยภาพในการภาวนามาโฟกัสตรงฐานอีก2ฐานครับคือจิตตานุปัสสนากับธรรมานุปัสสนาแต่ถามว่าอธิบายแบบนี้ได้ไหมถ้าไม่เรียนก็อธิบายแบบนี้ไม่ได้เหมือนกันอันนี้คือสิ่งที่อาตมาเคลียร์กับตัวเองถึงวิธีการที่ครูบาอาจารย์ทำแล้วเราก็มีความตั้งใจว่าจะสื่อสารให้คนที่มองรูปแบบเป็นการตัดสินของตัวเองหรือความรู้แค่มองจากรูปแบบไม่ได้มองจากประสบการณ์ที่เข้ามาสัมผัสจริงได้เข้าใจแล้วก็เข้ามาสัมผัสพร้อมกับทบทวนรูปแบบได้ว่ามันมีสติปัฏฐาน4อยู่ในนั้นนะครับ
ในงานวิจัยปริญญาเอกมีคำถามหนึ่งซึ่งไปถามกับรองศาสตราด็อกเตอร์เนาะศาสตราจารย์พิเศษด็อกเตอร์บรรจบบรรลุจินะครับถ้าใครอยู่ในวงการการศึกษาเรื่องกรรมฐานเรื่องของมจรคงไม่มีใครไม่รู้จักนะครับเพราะท่านก็จบปริญญา9เหมือนกันแต่ว่าจะมาหนักเรื่องการปฏิบัติแล้วก็มาวิเคราะห์ท่านบอกว่าถ้าวิเคราะห์ตามความเป็นจริง40วิธีของสมถะหรือกรรมฐาน40กองเนี่ยที่จะวิวัฒน์ไปสู่วิปัสสนาเนี่ยมันสามารถทำได้หมดและถ้าดูดีๆเนี่ยแม้บางครั้งการกล่าวจะสงเคราะห์เข้าสู่40กองก็ได้หรือนอกเหนือนั้นก็ได้แต่เป้าหมายก็คือเมื่อปัญญาเกิดการรู้แจ้งในทุกข์ละสมุทัยนะครับรู้ทุกข์ละสมุทัยแจ้งนิโรธแล้วมรรคที่เจริญแล้วไปถึงไหนก็สุดแล้วแต่ตามแต่บุคคลได้แต่แน่นอนครับว่าการเจริญสติอยู่เป็นปัจจุบันเนี่ยมรรคที่เกิดแรกๆเลยคือทางของปัจจุบันที่มันชัดเจนเนี่ยมันทำให้เราละจากอดีตและอนาคตได้อันนี้คือเป็นผลเฉพาะหน้าไม่ต้องไปถึงขั้นวัดว่าเป็นโสดาบันหรือสกทาหรืออนาคาแต่นั่นคือรอยเท้าแรกรอยเท้าในอากาศมีอยู่หรือถ้าเรากล่าวโดยลำดับแล้วเนี่ยในทางพุทธศาสนาไม่มีรอยเท้าในอากาศเลยแต่อาตมาอาจจะสงสัยถึงรอยเท้าของครูบาอาจารย์ว่ามันเป็นรอยเท้าในอากาศสำหรับเราหรือเปล่าเราก็เลยต้องเลือกศึกษาพอถามกับดร.บรรจบก็เป็นหัวข้อหนึ่งก็ไปถามกับหลายๆครูบาอาจารย์เนาะเพราะเวลาวิจัยเราก็ต้องไปถามกับครูบาอาจารย์ในทางที่ท่านมีความชำนาญสุดท้ายครับอาตมาก็เลยตัดสินใจพอพระอาจารย์บอกว่าอ้าวไปเรียนกสิณก็ไปครับทีนี้พอไปเรียนกสิณเนี่ยเราก็เข้าใจแล้วว่าวัตถุประสงค์ของการเรียนกสิณทั้ง10อย่างนะอย่างเรียนอสุภะเนี่ยถ้าไปเรียนอสุภะจริงๆมันจะไม่ใช่วิธีการปฏิบัติแบบนี้แน่นอนเพราะว่าอสุภะเนี่ยต้องเป็นอารมณ์ของคนที่ได้อารัมมณูปนิชฌานจะมาเป็นลักขณูปนิชฌานอย่างเดียวไม่ได้เลยต้องเป็นอารัมมณูปนิชฌานก่อนเพราะถ้าเป็นลักขณูปนิชฌานเนี่ยเราถือเอาแค่อสุภะนั้นเป็นอารมณ์ที่จะยกขึ้นสู่วิปัสสนาเลยแต่ถ้าเป็นอารัมมณูปนิชฌานจริงๆมันจะได้นิมิตจากลักษณะของร่างกายนะครับที่เป็นความเปื่อยเน่าความไม่สวยไม่งามเนี่ยมาเป็นอารมณ์ก่อนแล้วยกจากอารมณ์นั้นเป็นอารมณ์เดียวโดยอารมณ์ของกสิณอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่ทีนี้เนี่ยไม่ใช่กสิณสิต้องบอกว่าเป็นวรรณกสิณเนาะเป็นสีเป็นอะไรก็แล้วแต่เห็นเลือดก็จะกลายเป็นสีแดงอย่างนี้เป็นต้นแล้วอารมณ์เดียวที่มันเริ่มละเอียดเห็นเป็นรูปปรมัตถ์มากขึ้นก็จะวิวัฒน์ต่อเป็นความเกิดดับอย่างนี้เป็นต้นนะครับในวิธีการแบบนั้นแต่ทีนี้พอมาเรียนกสิณของรูปแบบที่พระอาจารย์ท่านสอนเนี่ยตามองไฟใจสว่างมันมีเหมือนกับมอตโต้นะหรือคำพูดคำหนึ่งที่เอาไว้เตือนตัวเองว่าตามองไฟใจสว่างอ้าวแล้วถ้าตามองไฟแล้วใจไม่สว่างเป็นยังไงเนี่ยครับมันมาแจ้งเอาตรงวิธีการตรงนี้แหละครับว่าการเห็นที่ใจมันสว่างเหมือนคนเห็นธรรมอะครับเขาไม่ได้เห็นเป็นรูปลักษณะหรือจะเห็นมีรูปลักษณะก็แล้วแต่บางคนจึงมีความเห็นว่าแดนแห่งพระนิพพานเมืองแก้วหรืออะไรที่เป็นนิมิตพอที่มันจะมาเล่าให้ฟังได้ในฝั่งที่เป็นรูปธรรมเนี่ยจึงมีเราก็มันเองนะในที่นี้ก็คือพอมันถึงจุดนั้นนะมันทำไมครูบาอาจารย์บางท่านจึงวางนิมิตเอาไว้ให้เป็นกุศลให้เป็นกุศโลบายก่อนนะครับอย่างสายมโนมยิทธิซึ่งจริงๆถ้าบอกมโนมยิทธิในคัมภีร์ก็จะพูดถึงฤทธิ์ทางใจก็ไม่ได้ต่างจากอภิญญาจิตแล้วทีนี้เมื่อจิตเนี่ยมีความสว่างนะครับเสียงที่ได้ยินภาพที่กระทบเลนตากลิ่นที่กระทบจมูกนะครับลิ้นที่กระทบรสหรือเรียกว่าอายตนะทั้งหมดเนี่ยมันใสเมื่อใจมันสว่างฐานะที่ใจมันสว่างก็สว่างด้วยกำลังของศีลสมาธิปัญญาถ้าว่ากันโดยบัญญัติแต่สภาวะเวลามันเป็นจริงๆเนี่ยคือจิตมันเป็นปัจจุบันแล้วพอทรงอารมณ์นั้นไม่ได้เนี่ยอารมณ์นั้นก็จะเหมือนกับว่าการไปเรียนกสิณคือการหาความชำนาญในการทำให้อารมณ์นั้นเนี่ยมันสว่างที่เขาบอกว่าจิตมันประพัดสอนเนี่ยนะครับคือทรงให้มันประพัดสอนอยู่
ส่วนสีที่ติดทางตามันก็มีวิญญาณที่ปฏิสนธิทางตาเนาะอันนี้เราเข้าใจอยู่แล้วในทางหลักของอภิธรรมแต่ทีนี้มันตรงกันไงฮะเหมือนเรามองภาพอย่างนี้นะฮะแล้วเราเห็นภาพเหมือนเราบอกว่าเห็นหนอหรือได้ยินหนออย่างเงี้ยการเข้าไปรู้สิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นการรู้ชัดในอาการที่เป็นขณะแต่ทีนี้พอมันเป็นกสิณปุ๊บขณะนั้นอ่ะมันต่อกันเป็นพืชเลยมันจึงมีเหมือนเลนที่มันตรงกันระหว่างตาที่เห็นกับใจมันซ้อนทับกันพอดีไม่ใช่ว่าตามองไฟแล้วใจคิดอย่างอื่นคำว่าใจสว่างเนี่ยเพราะใจนั้นมันไปจดจำภาพทางตามันจะมีภาพสองภาพคือภาพที่ติดตากับภาพที่ติดใจสมมุติว่าอาตมาเห็นโยมเจนนี่อย่างเงี้ยครับถ้าเห็นเป็นวิปัสสนาคือเห็นแต่อาการกำลังรู้ว่าเห็นในความรู้ว่าเห็นเนี่ยถ้าถามว่าเห็นใครก็บอกได้ว่าเห็นโยมเจนนี่แต่ในใจนั้นรู้ว่าเห็นโยมเจนนี่เป็นอาการที่สักแต่ว่าเห็นอย่างเงี้ยเป็นต้นความสว่างที่มันสอดคล้องกันมันตรงกันตรงนั้นน่ะแต่พอมันเป็นเรื่องของสีเรื่องของกสิณเนี่ยในตอนที่เขาให้เพ่งเนี่ยมันเป็นการเพ่งความสว่างจากไฟที่สะท้อนในน้ำเราไม่ได้มองไฟแต่เรามองความสว่างที่เกิดจากไฟเพราะมันอยู่บนเขาเรียกว่าปากโอ่งนะมันจะเป็นเหมือนกับไขนะครับมันจะมีขนาดเนี้ยแล้วพอหลับตาพอใจมันพอดีนิมิตนั้นจะเกิดเป็นสีต่างๆขึ้นมาอย่างเป็นสีเขียวหรือเป็นสีอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาก่อนอย่างนี้เป็นต้นทีนี้พอเรียนจากกสิณแล้วนะก็สอบทีนี้ก็สอบให้ไปส่องดูอย่างเงี้ยครับเราก็ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดแต่เราก็เห็นอะไรเราก็บอกไปตามนั้นนะครับแล้วก็ได้พิสูจน์ว่าอ๋อมันทำได้แค่นั้นเองครับทำเพื่อรู้ครับแล้วรู้เพื่อที่จะเอากำลังตรงเนี้ยไปต่อนะครับไปต่อวันนี้ก็ได้ครับไปต่อทีนี้พอหลักสูตรต่อมานะก็เป็นหลักสูตรที่จะต้องเข้าไปเรียนอภิญญาซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยนะครับพระอาจารย์ท่านจะเปิดคอร์สก็ต่อเมื่อมีคนเรียนเกิน10 คนขึ้นไปนะครับอาตมาก็ว่าสงสัยคงจะต้องให้เรียนเยอะๆเพื่อให้เกิดกำลังใจกันหรือเป็นอุปทานหมู่ก็ไม่แน่เนาะแต่เราต้องรอในระยะว่างที่รอเนี่ยก็เลยมีพระอาจารย์ในสาขาที่อุดรกับที่เชียงใหม่นิมนต์ไปเยี่ยมวัดก็ได้ไปเจอเนี่ยคุณกิ๊กนะครับคุณกิ๊กก็ญาติโยมที่อยู่ทางทิกตอกก็นิมนต์ไปฉันข้าวแล้วก็ไปพระพุทธบาท400แล้วก็ไปตามรอยครูบาอาจารย์นะครับหลวงปู่แหวนหลวงปู่ขาวก็ไปนั่งสมาธิกันตามสบายว่าพระจะไปเที่ยวอะไรเราก็ไปแบบจาริกไปแบบนั้นนะครับไปกับคณะครูบาอาจารย์หลังจากนั้นพอกลับมาก็ได้เรียนนะครับได้ลงเรียนเรียกว่าวิชาแรกเลยก็คือเรียนเรื่องของอภิญญานะครับอภิญญาเนี่ยเราเข้าใจตรงกันแล้วว่ามันคือความรู้ยิ่งแต่ทีนี้กสิณต้องสว่างก่อนถึงจะเรียนได้นะก็ผ่านการสอบว่ามันสว่างมันใช้ได้แล้วไอเราก็ไม่รู้ว่าจะใช้ทำอะไรเหมือนต้องไปเอาแป้งมาแต่แป้งเนี่ยเอามาแล้วรู้แล้วได้แป้งแล้วซึ่งแป้งคุณภาพดีถ้าเอาไปทำเป็นปลาต้องโกก็จะอร่อยใช่ไหมคะทีนี้วิธีการก่อนที่จะทอดปลาต้องโกเนี่ยคือต้องเตรียมอย่างอื่นอีกนะครับก็ได้เรียนเรื่องของอภิญญาจิตทีนี้นะครับตัวแรกที่ท่านสอนเนี่ยนะครับโยมที่สอนเนี่ยเป็นแม่ชีซึ่งแม่ชีนี้ก็อยู่ทำหน้าที่สอนเลยนะก็ให้สอบนะสอบไม่เป็นไรไม่ต้องมันเข้าทางได้อยู่เดี๋ยวเดินทางแล้วโอเคทีนี้พอมันเกิดความสว่างขึ้นก็ได้เวลาที่จะต้องใช้วิธีการของขั้นตอนต่อมานะครับขั้นตอนต่อมาก็คือทำจิตให้รวมแล้วสั่งให้จิตนั้นน่ะแปลกดีนะสั่งให้จิตมันกระโดดไม่ใช่สั่งกายนะสั่งจิตให้กระโดดไปข้างหน้าเหมือนเราออกคำสั่งให้คนเดินทางหรือให้คนไปซื้อของอย่างเงี้ยนะคนไหนที่เราใช้ง่ายใช่ไหมเราก็จะบอกว่าช่วยไปซื้อของให้หน่อยนะเขาก็จะไปแต่คนไหนใช้ยากก็อาจจะต้องออกเสียงอาจจะต้องจ้างอาจจะต้องอะไรก็แล้วแต่นะครับเหมือนกันครับกำลังของบุญเนี่ย
เวลาเราระลึกแล้วเนี่ยถ้าเราระลึกบุญใช่ไหมครับเราจะรู้สึกมีปีติบุญไหนที่ระลึกได้ชัดนะเราต้องระลึกบุญนั้นขึ้นมาก่อนอาตมาเองกันบุญเราที่นึกแล้วมันปีติได้อยู่บ่อยๆเนืองๆเนี่ยบุญจากการสร้างวัดแล้วมันนึกถึงเรื่องของโยมหลวงพ่อนะคือโยมพ่อที่มีโอกาสได้บวชเนี่ยมันมันล้นเลยทีนี้มันเริ่มมีอาการสั่นนะปีติชะลูปเนาะมันก็เกิดขึ้นทีนี้พอลองสั่งในใจสั่งเบาๆมันไม่กระโดดนะบอกไปมันอย่างเงี้ยมันคือส่องให้มันกระโดดกายมันก็ไม่ไปนะมันก็แบบอึดขึ้นมานิดนึงนะพอลองสั่งหนักๆดูนึกถึงบุญสั่งหนักๆมันกระโดดเหมือนเรากระโดดเองแต่เรารู้แล้วว่าอาการนี้นี่เป็นปัจจตังนะครับมันกระโดดออกไปโดยการสั่งทางใจไม่ใช่สั่งแบบว่าไม่ได้เป็นจิตตชลูปหรือไม่ใช่เป็นกรรมชลูปที่เกิดจากการออเดอร์เหมือนยกมืออย่างนี้นึกออกไหมฮะมันกระโดดออกไปเราก็งงสิทีนี้มันมีอย่างนี้ด้วยมันออกพวดไปเลยทีนี้ตัวก็ลอยฟุดไปอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไม่เคยเห็นปีติขนาดนี้นะอาจจะเป็นอุเพงคาปีติหรืออะไรเพราะเราเรียนมาเนาะแต่ตอนนั้นก็รู้ว่าเรียนมาแต่อาการที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราไม่ได้จัดจากการเรียนแล้วแต่มันมีประสบการณ์แล้วทีนี้พอมันมีเริ่มทำเป็นแล้วเริ่มทำเป็นพอกำลังมากๆโอ้กระโดดดึงเลยทีนี้นั่งอยู่นะมันกระโดดพรวดออกไปพรวดออกไปพรวดออกไปอย่างนี้โอเคก็สอบทีนี้ก็สอบทีนี้สอบสั่งให้มันกระโดดในระยะรู้สึกจะประมาณ6 เมตรครับ6 เมตรทีนี้มันแปลกตรงที่ว่าตอนสอบตอนฝึกในภาคกลางวันเนี่ยคือสั่งให้เขาโดดมีฝรั่งคนนึงนะเขาโดดเองเขาโดดเองแม่ชีก็เก่งนะแม่ชีก็ถามคือมีล่ามแปลนะว่าที่กระโดดเมื่อกี้มันไม่ได้สั่งจากจิตให้กระโดดนะแต่หมายถึงว่าเขาเจตนาที่จะกระโดดคือเจตนาแค่สั่งออกไปแล้วกระโดดกับกระโดดมันจะไม่เหมือนกันเสร็จแล้วไอเราก็ว่าตามนะแต่มันเห็นสภาวะพวกนี้ซึ่งเคยเห็นมาก่อนไหมก็เคยแต่ว่าไม่หนักไม่แรงเท่าขนาดเท่าตอนที่ฝึกตอนนั้นสิ่งแวดล้อมด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างทีนี้พอเขาสอบระยะ6 เมตรเนี่ยสอบนั่งกระโดดเนี่ยนั่งกระโดดทำเพื่ออะไรไม่รู้นะแต่ไหนก็มาแล้วครูบาอาจารย์ให้ทำก็ทำให้เครื่องรางมาอันหนึ่งนะครับเป็นเขาเรียกว่าสมเด็จเม็ดขนุนมันจะเป็นเหมือนหยดน้ำนะครับเป็นรูปสมเด็จพระสมเด็จแต่เป็นเม็ดขนุนทีนี้สนุกแล้วทีนี้ก็บอกว่าต่อไปเนี่ยปกติเนี่ยเครื่องรางของขลังเนี่ยเราอาจจะไปเอาจากของครูบาอาจารย์นู่นนี่นั่นมาวันนี้เราจะใช้อภิญญาจิตนี่แหละที่เราฝึกเนี่ยปลูกเองเอาละได้ปลูกเองแล้วทำยังไงแม่ชีก็บอกว่าให้ทำความรู้สึกไปที่มือนะแล้วให้ความรู้สึกที่มือมันเต็มก่อนมันเต็มแล้วแต่คนมันเต็มไม่เหมือนกันนะทีนี้พอทำความรู้สึกไปเหมือนที่เราสั่งให้กระโดดเนี่ยแต่ว่าให้ไปส่งไว้ที่มือมันสั่นอย่างเงี้ยเขาเรียกปลุกพระอันนี้เล่าให้ฟังนะไปเรียนมามันเป็นอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้นะโยมนะมันสั่นอย่างเงี้ยนะครับแล้วมีพระอาจารย์รูปหนึ่ง25 พรรษาท่านโยกอยู่อย่างเงี้ยนะครับโยกอยู่เงี้ยในมือนะทีนี้พอสั่งใจว่าไปนะครับเหมือนกับมีอะไรกระชากมือออกไปนะครับอาตมาก็ไปอะไรนะ6 เมตรปุ๊บไปก็งงเหมือนกันว่ามันไปได้ไงจบผ่านขั้นตอนที่1นะครับก็เรียกว่าใช้กำลังจากการที่เราฝึกจิตมาเนี่ยนะครับมาใช้งานในเบื้องต้นก่อนทดสอบผ่านทดสอบนี้ไม่พอนะทดสอบให้ลงที่ขาอีกแล้วก็มีคาถาศาสเนโตเทวินโทเทวรัชชะนะครับเป็นคาถาย่นระยะทางครับแต่บอกวิธีการให้ทำความรู้สึกตอนนี้มันสั่นที่มือนะมันก็จะเป็นแบบหนึ่งทีนี้ไม่มีมีพระแต่ว่าอยู่ในท่ายืนนะทีนี้ให้ทำความรู้สึกไปที่เท้าแล้วท่องคาถาเนี่ยศาสเนโตเนี่ยครับแต่ว่าท่องจนมันเหลือคำสั้นในใจพอท่องคำสั้นในใจปุ๊บทำความรู้สึกไปที่เท้าเหมือนเหยียบบนลูกบอล
ใครเรียนกรรมฐานแล้วก็เรียกว่ากำหนดละเอียดก็ตามนะกำหนดใน7 เดือนที่เคยไปของพุทธโคตรเนี่ยแหละนะครับ ก็จะมีบางคนที่จะเห็นเหมือนกับเหยียบลงไปแล้วมันไม่ถึงพื้น มันเหมือนเหยียบบนลูกบอลมันพลาดไปพลาดมา อาการเป็นอย่างนั้นเลยครับ มันลื่นที่เท้ามันบอกไม่ถูกนะเท้ามันจะแป๊บไปหมดเลย แล้วเขาบอกว่าไปปุ๊บนี่กระชากเลยเหมือนลากขาไปอย่างเงี้ยนะครับ แต่สติรู้ครับรู้สมบูรณ์เลยนะรู้สมบูรณ์แล้วสั่งในใจว่าหยุดกว่าจะหยุดได้ มันเหมือนกับถ้าเรานึกภาพไม่ออกเหมือนกับ เราวิ่งลงเขาแล้วมันมีแรงเฉื่อยแต่อันนี้มันอยู่แนวราบครับ มันไม่ได้วิ่งลงเขานะไม่ได้เดินลงเขาแล้วมันหยุดไม่ได้ แต่นี่คือเหมือนแรงเฉื่อยส่งไปตั้งที่เท้าเลยมันก็ไปของมันพอจบจากตรงนั้นปุ๊บนะครับ ก็กลับมาพอกลับมาปุ๊บแม่ชีพี่เลี้ยงก็บอกว่าโอเคผ่านโอเคผ่านก็ผ่านเพราะเขาเป็นคนให้ความรู้ หลังจากนั้นมาปุ๊บอีกบัลลังก์ต่อมาก็สอบอีกนะครับในวันต่อมาเนี่ยเรียกว่าสอบให้ท่องคำว่านะโมพุทธายะนะครับเหลือคำว่านะอย่างเดียวนะครับก็คือให้กสิณมันสว่างแล้วก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายเขาเรียกว่าเครื่องหมายสวัสดิกะเนาะบางคนเห็นไม่เหมือนกันนะครับแต่เห็นเป็นเครื่องหมายอย่างใดอย่างหนึ่งจากแสงที่มันเห็นติดตาเนี่ยมันเห็นติดใจเนี่ยมันจะกลายเป็นเครื่องหมายเหมือนมันหมุนน่ะ มันหมุนเหมือนเรามองเข้าไปในรูโพรงสักอย่างหนึ่งนะครับมันเห็นเป็นโพรงในมืดนี่แหละแต่มันเห็นเป็นโพรงแล้วก็มีสีอ่ามันไม่สว่างบางทีมันก็จะเป็นสีเขียวๆเป็นเหมือนนิลกสิณเนี่ยนะครับเขาเรียกนิลกสิณเนาะมันก็สว่างเป็นเขียวๆเหมือนหลอดนีออนสีเขียวอย่างเงี้ยแต่บางครั้งมันก็สว่างโล่งเลยมันยังจูนไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับแต่พอบริกรรมไปบริกรรมไปบริกรรมเร็วขึ้นมันสว่างแล้วมันเป็นโพรงเข้าไปเป็นโพรงเข้าไปไม่รู้มโนหรือเปล่านะโยมนะแต่ว่าเขาค่อยเรียนอย่างนี้เราก็เรียนไปพอมองเข้าไปทีนี้ต่อไปให้การบ้านก็มีการบ้านนะบัลลังก์ที่1บัลลังก์ที่2นะครับซ้อมไม่คล่องต่อไปให้การบ้านให้ไปเมืองบางบทให้ไปเมืองบาดาลให้ไปเมืองลับแลให้ไปเมืองบางบทบาดาลลับแลคนทับคนทันไปในรูนั้นแหละแล้วก็ไปทำการบ้านมาส่ง1คือไปหารูปครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็ไปสนทนาธรรมกับเขาไปหาข้ออ่านข้อธรรมกลับมาในแต่ละเมืองไอเราก็นะมันเหมือนคุยกับตัวเองแต่เหมือนกับอีกคนหนึ่งสติสมบูรณ์ดีอยู่เช็คดูอยู่นะครับแล้วก็ถามตัวเองทุกครั้งว่าไม่บ้าเนี่ยก็รู้ตัวอยู่ไม่บ้าแต่ภาพที่มันเห็นมันเกิดขึ้นมาเหมือนเนี่ยเราเห็นอย่างนี้แหละแต่บางครั้งชัดบ้างไม่ชัดบ้างยังไม่ชำนาญเท่าไหร่แต่ไปแล้วเขาก็บอกเรื่องนั้นเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็ว่าไปในแต่ละเมืองนะครับบางคนไปเนี่ยพอบอกไปบาดาลเห็นพญานาคอาตมาไปเห็นแต่ต้นบอนบ้างอะไรบ้างเห็นทรัพย์แต่เขาบอกว่าทรัพย์นั้นเป็นทิพย์มันสร้างจากคุณสมบัติที่ทรัพย์เป็นรูปก่อนทรัพย์เป็นรูปหมายถึงกัลยาณมิตรหมายถึงบุคคลแต่ละคนไปก็กลับมาได้ไม่เหมือนกันนะในแต่ละเมืองอย่างบาดาลเนี่ยเป็นเมืองของทรัพย์นะครับทรัพย์ในที่นี้เขาพูดถึงทรัพย์ที่เหมือนน้ำทรัพย์อะไรที่ทรัพย์น้ำเอาไว้มันมีความชุ่มชื่นมันมีอะไรก็แล้วแต่เหมือนกันทรัพย์ทางโลกก็คือต้องอุดมไปด้วยใจที่มีภาวะที่พร้อมที่จะซึมซับสิ่งรอบข้างเข้ามาโดยเฉพาะสิ่งที่ดีนะมันไปอย่างนั้นนะของอาตมาไปอย่างนั้นก็ไปแต่ละเมืองก็ว่าไปทีนี้หลังจากนั้นให้ไปออกก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาให้ไปในสถานที่ต้องไปขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ไปในสถานที่ที่เป็นโลกหยาบนะครับก็ไปเห็นก็มาส่งแม่ชีก็บอกว่าผ่านไม่รู้ผ่านยังไงแต่เราก็ไปเห็นตามที่ว่านะมีพระอาจารย์ท่านบอกว่าญาณก็คือความรู้นะใต้ที่ความรู้มันโกหกเรานะเราก็โกเจ็บต่อคือคุยกับอาจารย์อะไรอย่างนั้นนะครับคุยกับคนที่สอบอารมณ์เราก็เป็นอย่างนั้นนะพอหลังจากนั้นมาก็มาทบทวนดูครูบาอาจารย์ที่น่าจะให้นิมิตไม่ว่าจะเป็นมโนมยิทธิหรืออะไรก็ตามก็น่าจะเป็นลักษณะนี้อันนี้อนุมานเนาะ
หลังจากนั้นให้ไปหาครูบาอาจารย์3 รูปนะรูปที่1นะครับให้ไปหาหลวงปู่เทพลูกอุดรรูปที่2ให้ไปหาสมเด็จรุนเมืองลาวซึ่งท่านก็จะเก่งเรื่องฤทธิ์เนาะใครเคยได้ยินตอนที่มาประลองเรื่องฤทธิ์กับหลวงปู่สุขวัดคลองมะขามเท่าสมเด็จรุนนะครับอาตมาก็เคยเห็นภาพท่านในอินเทอร์เน็ตเนาะแต่ว่ามาเห็นที่หลังหน้าคล้ายๆกับที่เราไปเห็นเหมือนกันในนิมิตแล้วองค์ที่3คือพระอุปคุปนี่คือโจทย์การบ้านก็ส่งไปดีๆส่งไปเหมือนส่งไปคุยกับโยมอย่างเงี้ยนะแต่อันนั้นรู้สึกเหมือนว่าพอเราเห็นเราคุยแล้วเนี่ยอันแรกคือไอ้ที่สงสัยที่เรียนนี่แหละก็เลยถามกับหลวงปู่เทพนะในภาพมันเป็นนิมิตนะครับเป็นเหมือนเครื่องหมายที่เราเข้าไปเห็นนะเห็นหลวงปู่กำลังอยู่เหมือนเพิงถ้ำอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็รู้เพราะว่าเราเคยเห็นรูปมันน่าจะมโนปนกันนะก็ไปปุ๊บก็ไม่ได้ถามว่าหลวงปู่หรือเปล่าก็ถามเลยว่าไอ้ที่ผมเห็นเนี่ยมันจริงหรือไม่มันจริงหรือเปล่าไอ้ที่ผมเห็นนี่มันจริงหรือเปล่าท่านก็หันมายิ้มแล้วท่านก็ตอบว่ารู้เท่านั้นที่จริงที่ไม่รู้นะไม่จริงก็เหมือนได้คำตอบนะโดนใจดีอะไรเงี้ยก็มาส่งกันบ้านทีนี้เขาให้ไปถามท่านที่2คือสมเด็จรุนเนี่ยก็จะมีชื่อเสียงเรื่องฤทธิ์เรื่องอภิญญาของท่านอยู่แล้วก็ไปถามก็เห็นถือไม้กวาดกำลังกวาดเหมือนกับเป็นภูเนาะเป็นลานดินอยู่บนภูเขาท่านก็กำลังกวาดไม้กวาดอยู่เราก็ไปปุ๊บก็บอกว่าเนี่ยครูบาอาจารย์ให้มาถามข้ออัดก็ทำนะถามข้ออัดก็ทำแล้วท่านก็พูดเป็นภาษาอีสานท่านบอกว่าอะไรนะท่านบอกว่าอยากอยากอยากน้อยหิวมากอยากมากหิวน้อยไม่อยากไม่หิวเลยพูดมาอย่างนี้อยากคือเหมือนเรากำลังจะในใจนะครับเหมือนอยากจะถามว่าคืออยากจะถามแล้วท่านก็ตอบเลยนะอยากมากหิวน้อยอยากน้อยหิวมากเออเลิกอยากไม่หิวเลยจบไปได้แค่นี้ของคนอื่นเขามากันเป็นตุเป็นตะก็ว่ากันไปไม่ว่ากันแล้วแต่ใครนะมันเป็นเหมือนกับแต่ละคนก็เป็นปัจจัตตังของตัวเองพออันที่3นะท่านที่3ก็คือพระอุปคุตพระอุปคุตเนี่ยก็ไปถามท่านคนเขาบอกว่าลงไปในสะดือนู่นนี่ไม่พอนึกถึงเนี่ยก็เป็นภาพขึ้นมาเลยนะครับเป็นภาพขึ้นเลยก็เป็นพระหนุ่มๆอยู่นะครับหนุ่มๆอยู่แล้วก็ท่านก็พูดเดี๋ยวจำไม่ค่อยได้แล้วนะท่านพูดเรื่องปฏิบัตินี่แหละครับแต่นัยยะเรื่องของว่าอาตมาถามเรื่องหนึ่งเพราะว่าเขามีการตักบาตรอุปคุตนะตักบาตรพระอุปคุตเนี่ยที่ทางเหนือเนี่ยเคยไหมเคยได้ยินประเพณีนี้ไหมคุณตีเคยได้ยินไหมตักบาตรอุปคุตก็คือตักบาตรตอนกลางคืนใช่ไหมเคยได้ยินไหมเรื่องนี้อาตมาก็เลยถามว่าเอ่ถามว่าครูบาอาจารย์ทำอย่างเงี้ยมันไม่ผิดศีลเหรอถามแบบถามเหมือนว่าอยากรู้ว่าเป็นศีลหรือเปล่าว่าตักบาตรตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยท่านท่านก็ท่านก็บอกว่าเอ่อถูกของเราผิดของท่านนะถ้าผิดของท่านถูกของเรามีเรามีท่านมีผิดมีถูกบอกอย่างเงี้ยมีเรามีท่านมีผิดมีถูกว่าอย่างนี้นะโอเคตามนั้นก็กลับมารายงานแม่ชีนะครับก็ไม่มีอะไรแม่ชีก็บอกว่าโอเคผ่านนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปฝึก
ขั้นต่อไปก็คือฝึกจากมโนจากอภิญญาจิตแล้วก็ไปห้องเรียนก็เรียกว่าไปเรียนแยกร่าง แยกร่างกับแปลงร่างเราเริ่มเข้าใจเรื่องกระบวนการว่าอภิญญาจิตก่อนนะครับว่าจิตนะครับสามารถที่จะนิมิตหรือสร้างเครื่องหมายไม่ว่าจะเป็นคตินิมิตหรือกรรมนิมิตก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับกำลังนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะสร้างภาพอะไรขึ้นมาเนี่ยแม้แต่ความคิดความอ่านของเรายังมีกายวิญญัตกับวจีวิญญัตเป็นรูปอยู่ข้างในเสมออยู่เลยแต่ทีนี้พอมาเรียนไอตัวเนี่ยพอมันเป็นเครื่องหมายไปตามลำดับเนี่ยวิชาต่อไปก็จะกลายเป็นการแยกร่าง การแยกร่างก็คืออันนี้ส่วนตัวนะที่เรารู้สึกก็คือเรามโนให้ร่างกายเรามีเพิ่มขึ้นเหมือนอาตมานั่งอยู่ตรงนี้อาตมาก็นึกว่ามีตัวอาตมาคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงนี้แต่เนื่องจากการซิมูเลชันของภาวะปีติของภาวะที่มีความชำนาญจากการเรียนก่อนหน้านี้มันทำให้เราเห็นแต่เห็นเป็นปัจจตังนะคือมันเห็นว่ามันออกไม่ได้บางคนเนี่ยจะออกเป็นเหมือนกับถ้าใครเคยดูหนังการ์ตูนหรือไอเนี้ยจอมมันบูอ่ะที่พอเป็นเศษเนื้อเล็กๆเล็กๆแล้วก็ออกมาเป็นตัวเล็กๆๆๆๆอย่างนั้นอ่ะบางทีเรานึกถึงรูปของฟองน้ำที่มันพ่นออกไปนะครับก็จะมีคำให้ท่องแล้วก็ส่งความรู้สึกออกไปที่แทนที่จะส่งไปในสถานที่แต่ส่งจากข้างในคือบิ้วความรู้สึกออกไปว่าออกเป็นรูปออกไปมันก็ปุดออกไปอย่างเงี้ยนะครับบางทีออกไปเยอะมากนับไม่ถ้วนเลยเหมือนเราคลี่กระดาษอย่างเงี้ยนะครับทีนี้เขาก็จะถามว่าออกไปได้กี่ร่างแยกออกไปได้กี่ร่างนับไม่ทันต้องนับไม่ทันก็ต้องหาเทคนิคที่จะสื่อสารไอเราก็เลยถามทีนี้ถามเหมือนว่าพอทำความรู้สึกนั้นฟืดออกไปเหมือนคลี่กระดาษนะครับเราก็จะมันเลขบางทีเห็นเลขมันไม่เห็นเลขหน้าเนาะเราก็เลยถามแบบออกไปเท่าไหร่อย่างเงี้ยในใจก็ตอบล้านหนึ่ง5 ล้าน10 ล้าน150 ล้านนะอันนี้ตัดสินใจจากเซียนเพราะเรียนมา1ขนาดจิตเราเนี่ยมันสร้างรูปถ้าหารโดยกำลังของ17ขนาดเพราะว่าตามหลักของอภิธรรมเนาะ1ขณะของรูปเนี่ย1ขณะของนามเนี่ยคือของจิตเนี่ยรูปสามารถเกิดดับได้ในไทม์ไลน์17ขณะหมายความว่าจิตเกิดดับ1ครั้งเนี่ยรูปเกิดพร้อมกันไปแล้ว17ครั้งเพราะนั้นจิตเร็วกว่าจิตเกิด1รูปเนี่ยต้องใช้ถึง17นึกออกไหมฮะคือหน่วยที่ย่อยเล็กที่สุดก็คือจิตเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปเกิดดับ1ครั้งเนี่ยเท่ากับจิตเกิดดับไป17ขณะเข้าใจตรงกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกหรอกว่า1ลัดนิ้วมือเนี่ยแสนโกรธครั้งเนี่ยโกรธ1เท่ากับ16คูณด้วย1ล้านอย่างเงี้ยมันเยอะมากในขณะแค่ลัดนิ้วมือเดียวแล้วนี้นับภาษาอะไรส่งไปเป็นนาทีอย่างเงี้ยนะครับหรือเป็นในช่วงแค่เสี้ยววินาทีก็ตามดีดเร็วกว่าวินาทีอีกนะเนี่ยดีดนิ้วเนี่ยนะครับถ้าดีดเร็วรัวๆนะแต่ทีนี้พอนิมิตมันจับอยู่อย่างนั้นเนี่ยเดินไปมันก็เห็นไอ้นี่ออกไปลืมตาก็เห็นมันออกไปนึกในใจบ้าไหมวะแต่ยังรู้ตัวอยู่นะเดินมันจะเห็นเงาของขาเหมือนความรู้สึกว่าขาเนี่ยมันมีเหมือนตะขาบเลยนะหลบปุ๊บออกไปอย่างเงี้ยเหมือนเวลาเราไหวเราสั่นแล้วมันเห็นอาการไหวสั่นนั้นไปแต่ออกไปเป็นรูปทีนี้บางคนออกไปไม่เป็นตัวทีนี้เขาก็จะถามว่าออกสมมุติว่าออกไปได้อาตมาบอกว่าออกไปได้100 ล้านแยกไว้ได้100 ล้านอีกคนนึงบอกว่าของผมนี่1,000 ล้านเลยคือแต่ละคนเหมือนโม้นะโยมแต่ต้องเข้าใจนะว่ามีอาจารย์ฟังอยู่นะอาจารย์ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรนะก็เราก็เหมือนกับส่งอารมณ์เราบอกว่า100 ล้านก็มันบอกในใจถ้าเกิดว่ายานมันโกหกเราก็โกรธเจ็ดแต่ในใจมันบอกนะว่าออกไป100 ล้านทีนี้ท่านถามต่อว่าใช้ได้กี่ร่างถามว่าใช้ได้กี่ร่างต้องใช้ได้ด้วยเหรอต้องใช้สิต้องใช้ได้ใช้ยังไงครับอาจารย์ลองดูว่าถ้าจะใช้เนี่ยนะให้ไปทำนู่นทำนั่นทำนี่ได้ไหม
เอา100 ล่างลองนึกในใจสิไปซื้อน้ำชาสัก10 ล่างไปกินพิซซ่าไปอยู่บนฟ้าไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันคือมโนไงมันคือใจแต่ใจที่มันมีภาพที่ทำให้เราเห็นมันชัดขึ้นโอเคก็บอกว่าพอปุ๊บไป100ลองส่งไป100 ล้านเขาบอกว่าเห็นแล้วเห็นว่าใช้ได้เนี่ยแล้วก็ขึ้นมาเป็นตัวเลขใช้ได้30 ล้านล่างก็ถือว่าผ่านขั้นตอนนี้ต่อไปอันนี้คือแยกล่างแล้วนะต่อไปคือแปลงร่างครับ คือตอนแรกดีแยกร่างไปเป็นคนเลยนะอาตมาว่าเราก็มานั่งสมาธิปกติก็นั่งนะนั่งก่อนนอนนั่งมาทบทวนยังอยู่ไหมอยู่ชื่ออะไรวาดอยู่ไหนอยู่ แล้วก็คุยกับพระอาจารย์กับครูบาอาจารย์ที่ไปฝึกด้วยกันเนี่ยเอาแล้วอาจารย์น่าจะไม่บ้าคนเดียวแล้วนะนั่นก็นี่แหละผมก็เป็นอยู่อย่างนี้แหละมาหลายปีถ้าไม่มีครูบาอาจารย์มาสอนวิปัสสนาผมว่าไปโรงพยาบาลประสาทแล้วแหละแต่พอมาเรียนในจุดที่เราผ่านกระบวนการตั้งแต่ผ่านกรรมฐานทวนญาณผ่านถ้ำผ่านป่าผ่านเขาผ่านเสือผ่านช้างมันโน้มเข้ามาหาทางวิปัสสนาเสียก่อนแล้วเรายิ่งเราไปเรียนวิปัสสนาญาณที่ตามหลักสูตรมันทำให้เราอย่างเงี้ยแต่มันคนเดียวนะแต่นี่คือเล่าให้ฟังเพราะว่าวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของอภิญญาจิตเพราะนั้นอะไรที่เล่าออกมามันก็เป็นมโนอย่างเดียวเลยนะมโนอย่างเดียวโยมก็ฟังให้เป็นมโนโยมจะตัดสินยังไงมโนของโยมก็ตัดสินไปมโนอาตมาก็ตัดสินไปแต่อาตมาเห็นแบบอย่างเงี้ยก็มาเล่าให้ฟังต่อไปก็แปลงร่างมีการบ้านด้วยนะพอดีนั่งเนี่ยตรงนั้นจะเป็นบ่อจระเข้ทีนี้ก็ให้เห็นนิมิตเลยให้แปลงร่างเป็นจระเข้ให้แปลงร่างเป็นจระเข้แล้วก็มุดลงไปในถ้ำซึ่งข้างใต้เนี่ยมีถ้ำอยู่แล้วก็ให้ไปเอาแก้วมาแล้วไปถามว่าแก้วนั้นชื่ออะไรแก้วแต่ละดวงชื่ออะไรดูได้มันกี่ดวงก็แล้วแต่บุญบารมีแล้วก็มันนึกเป็นจระเข้มันก็เป็นจระเข้นะโยมเนาะมันก็เป็นจระเข้ปุ๊บเขานี่แบบบางคนนี่เหมือนโยมนะแต่อาตมาสังเกตดูนะครับว่าพระไม่มีอาการแต่นิมิตได้แต่โยมเนี่ยวันนึกเป็นจระเข้คำรามบ้างร้องบ้างเหมือนคนสักคนทรงเลยบางทีไม่ได้ของเขาของเราก็ของเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยู่ในทรงของเรานี่แหละเราก็ทำหน้าที่เราไปปุ๊บแต่มันตลกตรงที่ว่าในนิมิตเรามันเหมือนเห็นจระเข้ตัวอื่นด้วยนะแล้วรู้ด้วยจระเข้เนี่ยว่าใครแปลงมาแล้วไปถามท่าถามทางมันดันไปตรงอีกงงสิครับทีนี้งงตรงไหนอ้าวที่รู้นี่มันจริงกับสถานการณ์ที่คนที่เขาไปด้วยเนี่ยเหมือนกับไปเจอกันอย่างนั้นนะครับก็ว่ากันไปอาตมาก็ได้ชื่อนั้นนู่นนั่นมาเขาก็เฉลยว่าเนี่ยแก้วคือมันมีชื่อแก้วที่เขาเขียนเอาไว้มันก็ไปตรงกับที่เราไปเห็นดังนั้นเราไม่เคยดูนะมันก็ขึ้นมาอย่างนั้นมีอย่างนี้นะโอเคก็รู้ไว้ยังไม่บ้าแล้วบอกตัวเองเสมอว่าอลิสมันเข้าไว้อลิสมันเข้าไว้เข้าใจไหมฉันไม่ใช่ผู้วิเศษนะอลิสมันเข้าไว้อลิสมันเข้าไว้นะแต่มันสนุกแค่นั่งเฉยๆมันสนุกได้นะเราก็เลยไม่แปลกใจว่าถ้าเราไม่มีครูบาอาจารย์ไม่มีการเรียนวิปัสสนาเป็นขั้นเป็นตอนหรือเรียนเนี่ยตำราอย่างเดียวไม่ได้เจอประสบการณ์ที่ครูบาอาจารย์มันจะบอกว่าเราก็เลยแยกได้ว่าที่เขาไปเป็นปอบเป็นไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่กันเรียนให้รู้รู้แล้วก็ให้ละพอแปลงร่างเป็นจระเข้ได้ทำการบ้านภารกิจเสร็จคนไหนที่ไม่ผ่านก็ต้องไปซ่อมนะเสร็จแล้วต่อไปให้แปลงเป็นมดแล้วก็เข้าไปในกอไผ่มีโยมก็ถามว่าให้ไปเข้าไปหาหน่อไม้เหรอครับอาจารย์ของมดมันขนหน่อไม้ก็ว่ากันไปเนาะแต่เราก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วก็แปลงไปก็ไปเห็นนู่นนี่นั่นก็ว่าไปมันเหมือนนิมิตนะครับแต่เราก็มาเล่าให้ฟังจบไปแล้วก็แปลงเป็นปลวกก็เข้าไปในรังปลวกไปดูการทำงานนู่นนี่นั่นบางคนก็บอกว่าได้คุณธรรมเรื่องของความสามัคคีนะครับนะวันนี้เราอยู่กันถึง4 ทุ่มเนาะเพราะเดี๋ยวต้องเดินทางกลับถ้าเขาออกเดินทางเมื่อไหร่ก็ต้องออกเดินทางด้วยนะครับแต่ก็เล่าสู่กันฟัง
หลังจากนั้นก็จะไปเรียนเรื่องของแผ่ฉับพลันเราเรียนเมตตาเจโตมานะเราก็รู้พอเข้าใจแต่อันนี้คือแผ่เหมือนกับแผ่ไวเบรชันคลื่นนะออกไปนะครับทีนี้ต้องแยกร่างด้วยแล้วแผ่ฉับพลันด้วยทีนี้ก็จะไปไว้ตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้อะไรก็ว่าไปแล้วก็ไปเรียนจุติปฏิสนธิอันนี้ก็จะเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งหลังจากตรงนี้แล้วแต่ก่อนจะไปเรียนจุติเนี่ยกลางคืนก็ให้ไปสื่อสารกับผู้ใหญ่ให้ไปสื่อสารกับผู้ใหญ่ชื่ออะไรบ้านอยู่ไหนที่ตายเนี่ยตายเพราะอะไรนะครับเขาเขียนไว้หมดแล้วครับประวัตินะให้เราบอกถูกสักเรื่อง2เรื่องพอถือว่าใช้ได้ถือว่าได้ communication ไอ้เราก็ไม่รู้ทีนี้ในใจก็จะสื่อสารแล้วจะลุกขึ้นมาไม่ว่าอะไรเงี้ยก็เสียวเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าปฏิบัติแล้วอยู่ป่าช้าบ่อยๆแล้วมันจะไม่เสียวเพราะว่าเวลาเขาส่งไปเนี่ยเขาจะส่งไปในที่ที่เราไม่มีสัญญามาก่อนนะครับแล้วก็เข้าไปนู่นนี่นั่นพอผ่านปุ๊บก็ไปเรียนจุติพอหลังจากจุติเสร็จแล้วก็ส่งไปสอนกรรมฐานในป่าช้าผีดิบต้องนำเดินนำนั่ง3-4บัลลังก์ตั้งแต่2ทุ่มจนถึงตีสี่ตีสี่นะครับโยมที่เขาดูแลป่าช้าเขามารับโอ้เสียวนั่งอยากนั่งอย่างเดียวแต่ไม่ได้ต้องลุกออกมาก็มืดนะก็มานำเดินนำนั่งอยู่ตรงนั้นก็เป็นหลุมศพหมดมันก็ทำให้รู้สึกว่าใจที่เวลาเราอยู่คนเดียวแล้วเหมือนกับว่ามันได้สอนตัวเองมันไม่ใช่ว่าความกลัวเราจะหมดไปเพราะเรานึกว่ามันจะหมดแต่พอสถานการณ์มันเปลี่ยนมันก็โผล่ขึ้นมาให้เราพิจารณานะครับแล้วก็จบจากตรงนั้นก็ไปส่งการบ้านครูบาอาจารย์นะ2ถ้ำกับ2ป่าช้านะครับก็ถือว่าจบนะครับสรุปครับพอดีเขากำลังจะเดินทางนะครับตอนนี้3 ทุ่มเกือบจะ4 ทุ่มแล้วนะสรุปคืออย่างนี้ครับอภิญญาจิตสำหรับความหมายของอาตมานะก็คือการทำอุบายที่เป็นสมถะนะครับเพื่อทำจิตยิ่งแล้วเอามาละอุปทานยิ่งอุปทานละเอียดเท่าไหร่คุณภาพของปัญญาที่ละเอียดก็ย่อมมีมากเท่านั้นจึงไม่แปลกใจว่าคนที่เขาบำเพ็ญมาสมถะเขาเต็มมาเวลาเขาเจริญวิปัสสนาได้อย่างถูกทางเนี่ยเขาถึงสามารถข้ามโคตรได้ในบัลลังก์เดียวอย่างเช่นไพยะอย่างเงี้ยท่านไพยะเนี่ยท่านได้สมบัติ8มาก่อนใช่ไหมครับพอฟังได้ยินสักแต่ได้ยินเห็นสักแต่ว่าเห็นได้ยินสักแต่ว่ายินบรรลุเลยทีนี้เราก็กลับมาถามตัวเราว่าไอ้ที่บรรลุเร็วอย่างนั้นน่ะเรามีสมบัติอย่างท่านไหมหรือเรามีเวลาหรือเรามีครูบาอาจารย์ที่จะทำสมบัตินั้นขึ้นมาบ้างไหมหรือว่าเราคิดเอาว่าเราจะเป็นแบบเจโตวิมุตติละเลยว่างเลยหรืออะไรยังไงแต่อาตมาว่าในตัวของอาตมาเองที่เจอครูบาอาจารย์หรือสิ่งแวดล้อมตรงนี้โชคดีครับคือลากกันไปทำแล้วเราเนี่ยก่อนจะลากเราไปทำเนี่ยเรารู้สึกว่าเราก็โชคดีที่เรามีโอกาสมีครูบาอาจารย์และมีญาติธรรมมีกัลยาณมิตรส่งให้เราไปเรียนทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เรารู้และเราเข้าใจนั้นน่ะพอมันเจอกับประสบการณ์แล้วเราปฏิบัติไม่หลงทางถึงแม้ว่าคนที่ไม่ได้มีประสบการณ์อย่างเราจะบอกว่าวิธีการปฏิบัติของเราหลงก็ตามมันภูมิใจอย่างนี้ครับวันนี้ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังว่าที่หายไป1 เดือนกว่าๆเนี่ยสรุปได้ประมาณนี้สิ่งใดจริงคือสิ่งที่รู้แล้วเท่านั้นสิ่งใดไม่จริงคือสิ่งที่ยังไม่รู้ต้องเดินทางแล้วครับก็เอาไว้แค่นี้เนาะโยมเจนนี่มีคำถามอะไรไหมวันนี้เล่าอย่างย่อเพราะว่าเดี๋ยวต้องเดินทางกลับแล้วญาติโยมก็เรียบร้อยตรวจน้ำแผ่เมตตานะครับวันนี้มี